โมชูสวัสดีค่ะทุกคนสำหรับเรียนไปร้องไปในวันนี้นะคะโมจะมาแปลเพลงของนักร้องชาวฝรั่งเศสชื่อดังที่เป็นผู้ชนะรายการ The Voice Season 3ของประเทศฝรั่งเศสในปี2014ค่ะนักร้องท่านนี้มีชื่อว่าเคนจิจิฮักนั่นเองค่ะซึ่งโมจะมาแปลเพลงใหม่ของเขาที่กำลังติดชาร์ตอยู่ในตอนนี้เลยนะคะชื่อเพลงว่าคุงกิสตาดอร์นั่นเองค่ะกุงกิสตาดอร์นะคะดูจากฟังเสียงแล้วน่าจะไม่ใช่คำฝรั่งเศสใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความหมายแล้วเป็นคำศัพท์ฝรั่งเศสคำหนึ่งค่ะคำนี้นะคะจะหมายถึงทหารชาวสเปนค่ะที่ถูกส่งไปบุกเบิกทวีปอเมริกาใต้ในสมัยก่อนนะคะก็จะมีแบบเขาจะใส่ชุดที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์แล้วก็จะถือปืนนะคะเดี๋ยวโมขึ้นรูปไปให้ดูเช่นกันค่ะเพลงนี้เป็นเพลงรักเลยเขาจะเอาคำนี้มาเล่นในเพลงยังไงนะคะตามไปฟังกันเลยค่ะMoi j'oublie tout quand tu danses C'est comme une évidence เรามาเริ่มแปลเพลงนี้กันเลยค่ะ Je ne joue pas au conquistador เขาเริ่มร้องขึ้นมาว่า Je ne joue pas au conquistadorฉันไม่ได้กำลังเล่นเป็น conquistador ก็คือฉันไม่ได้กำลังเล่นเป็นแบบนักรบชาวสเปนนะ Joue ตัวนี้ก็มาจาก verb jouer ที่แปลว่าเล่นค่ะTu le sais déjà comme je t'adore Tu le sais déjà comme je t'adore เธอรู้อยู่แล้วนะคะ Tu le sais คือเธอรู้มันอยู่แล้ว déjà ว่าฉันอะรักเธอหรือว่าชื่นชอบเธอนะคะ Je t'adore adore ตัวนี้มาจาก verb adorer นั่นเองนะคะที่แปลว่ารักชื่นชอบนั่นเองค่ะ Tu vas pas aimer mi amour Tu vas pas aimer mi amourเธอจะไม่ได้แบบชอบมันนะคะชัวปาเอเมมีอามอร์อันนี้มาจากภาษาสเปนที่แปลว่า my love หรือว่าที่รักของฉันค่ะ Quand je joue, c'est pour la médaille d'or เขาร้องต่อมานะคะก็คือชัวปาเอเมเธออาจจะไม่ชอบมัน Quand je joue เมื่อฉันเล่นแล้วเนี่ย Quand je joue, c'est pour la médaille d'or มันจะเป็นสำหรับเหรียญทองเท่านั้นนะคะ médaille ก็คือเหรียญนะคะอ๋อก็คือทองก็คือแบบเธออาจจะไม่ชอบมันแต่ว่าถ้าฉันนะเริ่มเล่นแล้วเนี่ยฉันจะต้องชนะแล้วก็ได้เหรียญทองค่ะ Quand tu bouges sans lâcher mon regard Quand tu bouges sans lâcher mon regard เมื่อเธอขยับตัว bouge ตัวนี้มาจากแวร์เขาแบบ bouger ที่แปลว่าขยับนะคะ sans ก็คือโดยปราศจากหรือว่า without นะคะโดยที่ lâcher นี่คือเหมือนกับปล่อยทิ้งอะค่ะมองเฮอร์กาเฮอร์กาก็คือสายตานะคะเราอาจจะคุ้นเคยกับแวร์เคเบอร์เฮอร์กาเดที่แปลว่าดูเฮอร์กาก็คือคำนามแปลว่าเหมือนการมองดูเมื่อเธอขยับตัวโดยที่แบบไม่ละทิ้งสายตาจากฉันค่ะ Sur ta bouche imagine des histoires Sur ta bouche บนปากของเธอ bouche ก็คือปากนะคะ j'imagine ก็มาจากแวร์เคเบอร์ imagine ที่แปลว่าจินตนาการDes histoires ก็คือแบบเรื่องราวนะคะแบบบนปากของเธอนั้นฉันจินตนาการเรื่องราว Si tu boudes ne le fais pas ce soir Si tu boudes Boudes ตัวนี้นะคะจะมาจาก verb boude ที่แปลว่างอนนั่นเองค่ะถ้าเธองอนนั้น Ne le fais pas ce soir อย่าทำมันตอนนี้เลยอย่าเพิ่งแบบงอนตอนเย็นนี้เลยนะคะ Quand je joue, c'est jamais au hasardQuand je joue เมื่อฉันเล่น c'est jamais au hasard ก็คือมันไม่เคยแบบ random เลยนะคะ au hasard ตัวนี้ก็จะแปลว่า randomly เหมือนกับความแบบไม่มีแผนอะไรแบบเนี้ยก็คือ au hasard นั่นเองฉันเล่นแล้วเนี่ยมันไม่เคยแบบ random นั่นเองค่ะถัดไปค่ะ Ça peut commencer comme ça mais jamais finir tu sais on sait pas Ça peut commencer comme ça มันอาจจะเริ่มต้นแบบนี้นะคะได้ mais jamais finir แต่ไม่มีวันจบ tu sais เธอก็รู้องเซปาพวกเราไม่รู้มันอันนี้คือเหมือนกับเขาก็พูดเรื่อยๆว่าแบบความรักมันจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะแล้วอาจจะไม่มีวันจบหรือว่าอาจจะจบก็ได้อย่างเงี้ยเราไม่มีวันรู้มันนั่นเองค่ะ Le feu s'éteint pas comme ça on va pas mentir on le sait déjà Le feu s'éteint pas comme ça ไฟนะคะเฟอร์นี่คือไฟ s'éteint ก็จะมาจาก verb s'éteindre ที่แปลว่าดับนั่นเองค่ะถ้าเราใช้ éteindre เฉยๆจะแปลว่าปิดนะคะเหมือนปิดไฟปิดอะไรพวกนี้ s'éteindre ก็คือเหมือนกับดับด้วยตัวมันเองไฟนั้นมันไม่ได้จะดับไปแบบนี้ on va pas mentir เราจะไม่โกหก on le sait déjà
เรารู้มันอยู่แล้วค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าเป็นท่อนฮุกค่ะ Moi j'oublie tout quand tu danses Moi j'oublie tout quand tu danses ฉันน่ะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมื่อเธอเต้น C'est comme une évidence C'est comme une évidence นะคะมันเป็นเหมือน une évidenceEvidence ตัวนี้ก็คือเหมือนความแน่ชัดความชัดเจนนะคะเหมือนคำเป็นอะไรที่ obvious ค่ะคำที่เราจะได้ยินบ่อยๆคือคำว่า c'est évident เป็น adjective une évidence ก็คือคำนามของ évident นั่นเองค่ะ J'ai perdu la patience J'ai perdu la patience ฉันน่ะแบบ perdu ก็คือเหมือนเสียมันไปนะคะมาจาก verb perdre ที่แปลว่าหายหรือสูญเสีย la patience ก็คือความแบบใจเย็นนั่นเองแบบฉันอะหมดความใจเย็นแล้วนะคะอาเล่ไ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 ล่อาเล่ก็คือแบบไปกันเถอะเริ่มต้นกันเถอะอะไรแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะสามท่อนฮุกอีกทีนึงค่ะแล้วก็จะเข้าท่อนถัดไปค่ะ Tu n'as pas raison, je n'ai pas tort ตรงนี้เขาร้องว่า Tu n'as pas raisonJe n'ai pas tort นะคะสองสิ่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนสำนวนที่ตรงกันข้ามกันก็คือ avoir raison กับ avoir tort Tu n'as pas raison เธอไม่ได้ถูก Je n'ai pas tort ฉันก็ไม่ได้ผิดนะคะ avoir raison จะแปลว่าถูกต้องเหมือนพูดถูกทำถูก avoir tort ก็คือตรงข้ามกันพูดผิดหรือทำผิดนั่นเองค่ะ Si je te dis non tu ne seras pas d'accord Si je te dis nonTu ne seras pas d'accord ถ้าฉันน่ะบอกเธอว่าไม่นะคะเธอก็จะไม่เห็นด้วย sera มาจาก verb être นะอันนี้อยู่ในรูปอนาคตนะคะ future simple être d'accord ก็คือเห็นด้วยนั่นเองค่ะถ้าฉันบอกเธอว่าไม่เธอก็จะไม่เห็นด้วย Dans mon cœur toi tu voles encore Dans mon cœur toi tu voles encore ในหัวใจของฉันนะคะ Dans mon cœur toiToi, tu voles encore. Vol มาจาก verb voler ที่แปลว่าโบยบินนะคะในหัวใจของฉันเนี่ยเธอก็ยังโบยบินอยู่ค่ะ Je te promets, je vais rester fort. Je te promets, ฉันสัญญากับเธอนะคะ Je te promets, je vais rester fort. ฉันน่าจะยังแบบแข็งแรงอยู่นะคะ Fort ตัวนี้ก็คือเหมือนกับยังมุ่งมั่นแข็งแรงนั่นเองค่ะถัดไปค่ะ J'avoue, j'avais déjà donné. J'avoueJ'avais déjà donné ฉันยอมรับนะคะ avoue ตัวนี้มาจาก verb avouer ที่แปลว่ายอมรับ J'avais déjà donné ฉันน่ะให้มันไปแล้ว On m'avait déjà tout repris On m'avait déjà tout repris คือเราอ่ะก็เหมือนกับเอามันไปหมดแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เขาน่าจะพูดถึงมันหัวใจของเขาว่าเขาเคยในอดีตเนี่ยให้มันไปหมดแล้วแล้วมีคนแบบเคยเอาทุกอย่างไปหมดแล้วนั่นเองค่ะ Je pourrais tout abandonnerJe pourrais tout abandonner ฉันน่ะสามารถที่จะ abandonner ก็คือละทิ้งนะคะเป็น verb ละทิ้งทุกอย่างเลยก็ได้ค่ะ Si on me l'avait dit encore encore de toi Si on ne l'avait dit ถ้ามีคนมาบอกฉันว่า encore encore de toi เกี่ยวกับเธอนะคะว่ามันเป็นเธออีกแล้ว On pourrait s'en aller là-bas toi et moi On pourrait s'en aller là-bas toi et moi เราก็สามารถแบบไปที่นั่นด้วยกันได้เธอและฉันอันนี้มันเหมือนกับเป็นการสร้างภาพความรักนะคะว่าแบบถึงฉันจะเคยให้มันไปแล้วแล้วแบบมันเราก็แบบเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วฉันจะละทิ้งมันก็ได้นะคะแบบคนก็เคยมาบอกฉันแล้วแต่ก็ยังเป็นเธอเราสามารถไปด้วยกันได้นะคะเธอและฉันนั่นเองค่ะเสร็จแล้วนะคะเขาก็3ท่อนก่อนฮุกนะคะคือเหมือนเดิมเลยซาเปอร์คอมโมเซ่คอมซาแล้วก็ท่อนฮุกอีก 2-3 รอบนั่นเองค่ะเพลงนี้นะคะเนื้อร้องจริงๆแล้วก็ง่ายมากๆมีสำนวนที่เราได้ใช้บ่อยๆเช่นนะคะ avoir raison อันนี้ได้ยินบ่อย avoir tort être d'accord นะคะอันนี้ได้ใช้บ่อยๆแน่นอนในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับเพลงต้นฉบับเดี๋ยวโมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะถ้าใครสนใจก็ตามไปฟังกันได้นักร้องท่านนี้นะคะมีชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศฝรั่งเศสค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ merci d'être là à bientôt